ทาลิโดไมด์ยามรณะหมื่นชีวิตความลับที่บริษัทยาสั่งเผายินดีต้อนรับสู่ซีรีส์แฟ้มแพทย์พิศวง The Medical X-Files แฟ้มที่ความจริงสยองกว่าจินตนาการจากหมอบ้านคุณเคยกลัวไหมว่าสิ่งที่คนทั้งโลกบอกว่าปลอดภัยแท้จริงแล้วมันคือยาพิษที่กำลังกัดกินคุณจากข้างในปี 1957 โลกเฉลิมฉลองให้กับการค้นพบยามหัศจรรย์มันคือทางออกของผู้หญิงแพ้ท้องทุกคนปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงนั่นคือคำลวงที่แนบเนียนที่สุดในประวัติศาสตร์เพราะหลังจากนั้นไม่นานทารกนับหมื่นคนกลับลืมตาดูโลกด้วยร่างกายที่ผิดเพี้ยนแขนขาที่หดสั้นราวกับแมวน้ำและอวัยวะที่แหลกเหลววันนี้เราจะเปิดแฟ้มลับที่บริษัทยายักษ์ใหญ่พยายามเผาทิ้งการสืบสวนที่เดิมพันด้วยชีวิตเด็กนับหมื่นและโมเลกุลปีศาจที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลบริษัทเคมีกลูเนนทาลเริ่มปล่อยยาที่ชื่อว่าคอนเชอร์แกนพวกเขาไม่ได้ขายแค่ยาแต่ขายความฝันว่าแม่ทุกคนจะนอนหลับสบายโดยไม่ต้องกังวลลองจินตนาการถึงเช้าวันหนึ่งพ่อที่เฝ้ารอลูกคนแรกด้วยความหวังแต่เมื่อพยาบาลอุ้มทารกออกมาเขากลับพบเพียงความเงียบงันที่น่ากลัวพยาบาลไม่กล้าสบตาและเมื่อเขาเห็นลูกสิ่งที่ควรจะเป็นแขนกลับเป็นเพียงนิ้วมือเล็กๆที่โผล่ออกมาจากหัวไหล่ความดีใจกลายเป็นความช็อกและความช็อกกลายเป็นตราบาปที่เขาตั้งคำถามว่าเราทำอะไรผิดเหยื่อรายแรกคือลูกสาวพนักงานในบริษัทที่ผลิตยานี้เองมันคือโศกนาฏกรรมที่อำมหิตที่สุดยาตัวนี้กระจายไปกว่า 40 ประเทศอย่างรวดเร็วหมอทั่วโลกต่างสั่งจ่ายมันเหมือนยาสามัญประจำบ้านโดยหารู้ไม่ว่าการทดลองในห้องแลบถูกบิดเบือนตั้งแต่วันแรกกุมารแพทย์ชาวเยอรมันดร.เลนส์เริ่มสังเกตเห็นเคสเด็กพิการที่เพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติจากปีละ1เคสกลายเป็นหลายร้อยเคสในเวลาไม่กี่เดือนเอกสารลับที่ถูกขุดคุยภายหลังระบุว่ามีพนักงานในห้องแลบเคยส่งบันทึกเตือนผู้บริหารว่าหนูทดลองมีอาการชักและแท้งลูกแต่บันทึกนั้นกลับถูกขีดค่าด้วยปากกาสีแดงพร้อมคำสั่งสั้นๆว่าทำลายทิ้งซะเขาเริ่มทำตัวเป็นนักสืบสอบถามแม่ทุกคนจนพบความจริงทุกคนกินยาตัวเดียวกันเป๊ะแต่วันที่เขาพยายามเตือนโลกบริษัทยากลับส่งทีมกฎหมายมาปิดปากเขาหยุดพูดซะไม่งั้นคุณจะไม่มีที่ยืนในสังคมบริษัทเลือกที่จะปกป้องกำไรมากกว่าชีวิตทารกที่กำลังจะเกิดมานี่คือการฆาตกรรมที่ถูกวางแผนมาอย่างแยบยลทำไมยาตัวนี้ถึงทำลายชีวิตได้ขนาดนี้คำตอบซ่อนอยู่ในโครงสร้างที่เรียกว่าไคโรเหมือนมือซ้ายและมือขวาของคุณที่ดูเหมือนกันแต่แทนที่กันไม่ได้ใน1เม็ดยามีทั้งเทวดาและปีศาจปนกันอยู่ด้านหนึ่งทำให้คุณหลับสบายแต่อีกด้านจะพุ่งตรงไปที่มดลูกเพื่อยับยั้งการสร้างหลอดเลือดทำให้แขนขาของเด็กหยุดงอกในขณะที่พวกเขากำลังเติบโตบริษัทรู้เรื่องนี้ดีแต่พวกเขาเลือกที่จะทำลายบันทึกและฝังหลักฐานนั้นไว้ใต้กองเอกสารเพื่อให้ยาพ้นผิดและขายต่อไปได้ในขณะที่ยาชนิดนี้กำลังยึดครองโลกปีศาจที่ไม่มีใครหยุดได้กลับไปติดลมที่อเมริกาเมื่อดร.ฟรานเซส เคลซีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบมือใหม่ของ FDA ได้รับแฟ้มคำร้องของยาทาลิโดไมด์เป็นงานแรกในชีวิตบริษัทวิลเลียมเอสเมอเรลกดดันเธออย่างหนักพวกเขาโทรหาเธอทุกวันส่งจดหมายตำหนิถึงผู้บริหาร FDA ว่าเธอมันพวกบ้าที่ทีรีตองทำงานอืดอาดและขัดขวางนวัตกรรมที่จะช่วยมวลมนุษยชาติแรงกดดันมหาศาลไม่ได้มีแค่เรื่องเงินแต่รวมถึงนักการเมืองที่ถูกหนุนหลังโดยบริษัทยาพวกเขาตราหน้าว่าเธอคือตัวถ่วง
แต่เคลซี่สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติเล็กๆในรายงานการทดสอบที่บริษัทส่งมาข้อมูลมันดูสะอาดเกินไปจนน่าสงสัยคำตอบเดียวที่เธอส่งกลับไปคือข้อมูลยังไม่เคลียร์ฉันไม่เซ็นเธอปฏิเสธการอนุมัติซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึง 6 ครั้งท่ามกลางเสียงด่าทอว่าเธอไร้หัวใจที่ปล่อยให้คนไข้ต้องทนทุกข์จากโอกาสได้รับการรักษาความดื้อรั้นยังมีจรรยาบรรณของเธอเพียงคนเดียวกลายเป็นปราการด่านสุดท้ายที่เซฟชีวิตเด็กอเมริกันนับล้านให้รอดพ้นจากชะตากรรมพิการในวันที่ความจริงระเบิดออกมาทั่วโลกทุกคนที่เคยด่าเธอกลับต้องก้มหัวให้ผู้หญิงที่กล้าเซโนใส่ปีศาจคนนี้พฤศจิกายน 1961 ยาถูกถอนออกจากตลาดอย่างเร่งด่วน แต่นั่นไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ติดตัวไปตลอดชีวิต เด็กกว่า 10,000 คนทั่วโลกเกิดมาพร้อมร่างกายที่ถูกทำลาย บางคนไม่มีแขน ไม่มีขา หรืออวัยวะภายในล้มเหลว บริษัทกลูเนนทาวน์ใช้เวลากว่า 50 ปีกว่าจะเอ่ยคำว่าขอโทษเป็นครั้งแรกในปี 2012 คำขอโทษที่มาช้าเกินไปสำหรับพ่อแม่ที่ต้องแบกความรู้สึกผิดไปจนวันตาย และเด็กๆที่เติบโตมาในโลกที่ไม่เคยถูกออกแบบมาเพื่อรองรับพวกเขา ความพินาศครั้งนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนโลก มันทำให้เกิดกฎหมายใหม่ที่เข้มงวดที่สุดในประวัติศาสตร์การแพทย์ยาทุกชนิดต้องผ่านการทดสอบอย่างละเอียดถึงผลกระทบต่อทารกในครรภ์ทาลิโดไมด์คือบทเรียนราคาแพงที่แลกมาด้วยชีวิตและหยาดน้ำตา มันสอนเราว่าความเชื่อใจทางการแพทย์มีราคาแพงเสมอและความลับที่ถูกปิดไว้อย่างแยบยลเพื่อผลกำไร วันหนึ่งมันจะถูกเปิดเผยออกมาในรูปแบบของความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้แล้วคุณล่ะมั่นใจแค่ไหนว่ายาในมือคุณตอนนี้คือทางรักษาหรือคือพิษร้ายที่รอวันออกฤทธิ์พบกันใหม่ในแฟ้มแพทย์พิศวง The Medical X-File ในตอนหน้าสวัสดีครับ